โอกาสท่านอาจารย์เจริญพรทุกท่านต่อไปนี้เป็นเวลาฟังธรรมธรรมะไม่ใช่ของเล่นๆนะตั้งอกตั้งใจฟังเป็นของที่มีประโยชน์กับชีวิตเราจริงๆคนเราเกิดมานะมันไม่นานก็แก่ก็เจ็บก็ตายทรัพย์สินเงินทองอะไรนะสะสมไว้มากมายก็เอามาเป็นที่พึ่งที่อาศัยอะไรไม่ได้และได้ธรรมะเป็นที่พึ่งที่อาศัยที่แท้จริงของเรานี่น่าเสียดายคนไทยอยู่ในเมืองพุทธแท้ๆก็ไม่รู้คุณค่าในตอนนี้พวกฝรั่งอะไรพวกนี้สนใจคนจีนสนใจในประเทศที่เขาไม่มีพระพุทธศาสนาเขาอยากได้แต่พวกเราอยู่กับศาสนาพุทธมาแต่เกิดก็เลยไม่รู้ว่าคุณค่ามันขนาดไหนตอนนี้คนไทยเป็นโรคทางจิตใจนะ1,600,000 คนนะตอนนี้น่าจะมากกว่านั้นละนี่เป็นตัวเลขเมื่อปี 2564 ที่เป็นโรคทางจิตใจนะเป็นแต่เดิมก็มีแต่พวกคนแก่เป็นโรคซึมเศร้าเหงาหงอยนี่ต่อมาคนกลางคนก็เป็นเครียดในเรื่องทำมาหากินตอนนี้ถึงระดับเด็กก็เป็นเด็กก็เครียดเรียนหนังสือแล้วแข่งขันกันชีวิตไม่มีความอบอุ่นอย่างพวกเราคนไหนที่อายุมากๆเราจะนึกออกว่าครอบครัวของเราแต่เดิมเป็นครอบครัวใหญ่อยู่กันอย่างอบอุ่นทุกวันนี้เป็นครอบครัวตัวใครตัวมันมีปัญหาขึ้นมาก็พูดกับใครไม่ได้เก็บซ่อนไว้ในใจไม่รู้ว่าใครจะเป็นมิตรใครจะเป็นศัตรูที่แท้จริงงั้นชีวิตมันเงียบเหงาว้าเหวแล้วก็เคร่งเครียดมากน่าเสียดายที่คนส่วนใหญ่นะไม่เข้าใจศาสนาพุทธคิดว่าศาสนาพุทธเป็นเรื่องเข้าวัดมาทำบุญแต่ละวัดตอนนี้ก็สร้างรูปเคารพอะไรมามากมายมีสินค้าตัวใหม่ๆให้คนมากราบมาไหว้แล้วก็บริจาคเนี่ยเป็นทางอยู่รอดคนเข้าวัดทุกวันนี้ไม่ได้มาหาธรรมะแต่มาหาโชคลาภความร่ำรวยอะไรพวกนี้มาขอพรสิ่งเหล่านี้ไม่ใช่เรื่องของพระพุทธศาสนาเลยพระพุทธศาสนาเป็นเรื่องของการที่ต้องช่วยตัวเองให้ได้เราต้องรู้ล่วงหน้านะทุกคนเรารู้อยู่แล้วละวันหนึ่งเราต้องแก่เราต้องเจ็บเราต้องตายวันหนึ่งเราจะต้องพลัดพรากจากคนที่เรารักบางครั้งบางคราวเราก็ต้องเจอคนที่เราไม่ชอบบางครั้งมีความปรารถนามีความอยากต่างๆเกิดขึ้นแล้วมันก็ไม่สมอยากนะเพราะความอยากของเรามันไม่มีที่สิ้นสุดนะพออยากอย่างนี้ได้แล้วก็ยังอยากอย่างอื่นต่อไปอีกความอยากเกิดขึ้นที่ไรนะความทุกข์เกิดขึ้นในใจทุกทีนะพระพุทธเจ้านะท่านสอนเราให้เข้าใจสัจธรรมของชีวิตให้เห็นว่าธรรมดาเราต้องแก่เราต้องเจ็บต้องตายเป็นธรรมดาที่เราจะต้องพลัดพรากจากสิ่งที่รักจากคนที่รักที่พอใจเป็นธรรมดาที่เราจะต้องเจอกับสิ่งที่ไม่ชอบใจนะเป็นบางครั้งบางคราวเป็นธรรมดาที่มีความอยากเกิดขึ้นแล้วมันไม่สมอยากความอยากนะมันไม่มีทางสมอยากได้หรอกเพราะความอยากของเรามันขยายตัวไปไม่มีที่สิ้นสุดได้แค่นี้ก็อยากได้แค่นั้นเลยนะเนี่ยท่านสอนให้เรามาดูความจริงของชีวิตนะว่าชีวิตจริงๆเป็นของไม่ยั่งยืนเป็นของไม่แน่นอน
ในโลกก็แสวงหาลาภยศสรรเสริญสุขกันทั้งที่สิ่งเหล่านี้เป็นของชั่วคราวอยู่กับเราไม่นานมันก็จากเราไปยังมีลาภเพื่อมีผลประโยชน์ยิ่งทุกวันนี้ยิ่งเห็นได้ง่ายทำธุรกิจช่วงนี้ร่ำรวยได้เงินง่ายอีกช่วงหนึ่งล้มละลายไปเฉยๆเป็นหนี้เป็นสินไปเฉยๆเลยอย่างช่วงไหนดูเศรษฐกิจดีคนต่างชาติเข้ามาเยอะนะอย่างตอนนี้เมื่อก่อนหน้านี้นะคนจีนอะไรพวกนี้เข้ามาเยอะฝรั่งญี่ปุ่นนะเข้ามาเยอะหลวงพ่ออยู่ศรีราชาเนี่ยพวกคนแก่ต่างชาติเนี่ยเข้ามาอยู่เยอะเลยก็อยู่แล้วสบายบอกค่าใช้จ่ายถูกกว่าบ้านเขานี่คนไทยเราก็รื่นเริงต่างชาติมาเยอะแยะเนี่ยก็สร้างคอนโดมากมายกะขายต่างชาติปรากฏว่าประเทศของเขาก็มีปัญหาเศรษฐกิจเขาไม่ดีอย่างบางประเทศนะเคยร่ำรวยเศรษฐกิจซบเซาเนี่ยไม่มีกำลังที่จะมาซื้อเขาลำบากนะแล้วเราหวังพึ่งเขาเราก็เลยลำบากไปด้วยทำกิจการสร้างบ้านสร้างอะไรขึ้นมาขายยากเนี่ยครั้งหนึ่งนะในเวลาไม่กี่ปีเศรษฐกิจแบบนี้ธุรกิจอย่างนี้บูมอีกแป๊บเดียวนะมันตกต่ำไปแล้วสมัยโบราณไม่เป็นนะสมัยโบราณคนเขาทำมาหากินง่ายๆไม่ซับซ้อนถึงปีก็ทำไร่ทำนาทำสวนนะจับปลาแต่ทุกวันนี้การทำมาหากินนะมันซับซ้อนมากขึ้นนี่ถ้าเราไม่เข้าใจมันเวลามีโอกาสได้เราก็หลงลำพองใช้หาเงินง่ายก็ใช้เงินง่ายเวลาปุ๊บปั๊บมันหมดโอกาสอันนั้นแล้วเนี่ยจิตใจเขาเศร้าหมองแล้วงั้นคนถึงเป็นโรคซึมเศร้าเป็นโรคจิตใจเนี่ยเยอะมากนะคนไทยตอนนี้เป็นล้านนะเมื่อก่อนจิตใจไม่สบายเข้าวัดไปปรับทุกข์กับพระนะทุกวันนี้เข้าวัดก็ไม่แน่ว่าจะพ้นทุกข์นะไม่รู้จะไปปรับทุกข์กับใครก็ไปปรับทุกข์กับรูปปั้นทั้งหลายรูปปั้นพระพุทธเจ้าบ้างรูปปั้นเทวรูปบ้างไปร้องทุกข์ขอให้ช่วยสิ่งเหล่านั้นช่วยเราไม่ได้หรอกนะเพราะเป็นวัตถุเท่านั้นเองแต่ทำแล้วเราแค่ได้สบายใจพระพุทธเจ้านะสอนให้เราช่วยตัวเองไม่ใช่พึ่งสิ่งอื่นนะไม่ใช่พึ่งอำนาจศักดิ์สิทธิ์ใดๆทั้งสิ้นไม่ได้พึ่งกรรมเก่าพวกเราทุกคนมีกรรมเก่าทั้งนั้นแหละที่เราต้องเกิดมามีหน้าตาแบบนี้เกิดมาเป็นคนอย่างนี้นะเป็นผู้หญิงเป็นผู้ชายเกิดมารวยเกิดมาจนเกิดมาหน้าตาดีหน้าตาไม่ดีเลยอันนี้เป็นผลของกรรมเก่าแต่ว่าจุดสำคัญนะเมื่อมีกรรมเก่าส่งผลมาให้เราเจอสถานการณ์ปัจจุบันนะเราจะต้องทำกรรมใหม่ที่ดีนะถ้าเราทำกรรมใหม่ที่ดีนะอนาคตเราก็จะดีถ้ากรรมเก่าส่งผลมาไม่ดีแล้วเราก็ทำตัวไม่ดีอีกนะมันก็ยิ่งย่ำแย่เข้าไปอีกอย่างบางคนกรรมเก่าไม่ดีนะเกิดมาลำบากยากจนเป็นกำพร้าอะไรเนี้ยแต่ว่าไม่ปล่อยชีวิตยอมจำนนนะไม่ยอมจำนนกับโชคชะตาต่อสู้ขยันขันแข็งทำมาหากินนะรู้จักหาช่องทางรู้จักคบคนที่จะแนะนำการทำมาหากินที่มีประโยชน์ได้นะชีวิตของเขาก็ดีขึ้นเห็นไหมอิทธิพลของกรรมเก่าอิทธิพลของดวงดาวนะทำอะไรเราไม่ได้หรอกนะมันทำได้กับคนที่งอมืองอเท้านะเพราะฉะนั้นดวงดาวต่างๆทำอะไรชาวพุทธเราไม่ได้นะไม่มีความจำเป็นที่จะต้องไปวิตกเลยปีนี้จะชงกับปีไหนอะไรเนี้ยไม่ใช่เรื่องสำคัญดาวดวงนั้นจะมาอยู่ตรงนี้ดวงนี้จะไปอยู่ตรงนั้นนะไม่ใช่เรื่องสำคัญอะไรมันสำคัญอยู่ที่การกระทำของเราเองถ้าเราเกิดมายากจนเห็นไหมเราก็ทำกรรมที่ทำให้ร่ำรวยได้พระพุทธเจ้าก็สอนไว้สอนให้รู้จักทำมาหากินสอนให้รู้จักเก็บออมนะสอนให้รู้จักลงทุนสอนให้รู้จักใช้จ่ายเนี่ยแล้วก็สอนให้รู้จักคบคนเราคบคนไม่ดีก็พาเราหายนะนะชวนกันไปทำกิจการที่เสียหายเนี่ยธรรมะของพระพุทธเจ้านะมันแก้ปัญหาได้จริงนะอยู่ที่การปฏิบัติ
ตัวของเราถ้าเราปฏิบัติจริงจังนะชีวิตเราไม่ว่าอดีตจะเป็นอย่างไรนะแต่ปัจจุบันเราทำให้ดีอนาคตเราก็จะดีงั้นชาวพุทธเราจะไม่ยอมจำนนต่อโชคชะตาเราจะไม่เชื่อในเรื่องของพรหมลิขิตนะพรหมอยากลิขิตก็ลิขิตไปนะแต่ว่ากรรมลิขิตเหนือพรหมอีกนะเพราะเราพยายามสร้างคุณงามความดีให้ตัวเองไว้แล้วชีวิตเราก็จะได้ก้าวหน้าร่มเย็นเป็นสุขวันนี้หลวงพ่อมาเทศงานศพคุณธนานะคุณธนาเนี่ยลูกศิษย์วัดสวนสันติธรรมส่วนใหญ่จะเรียกพี่ธนาจะเป็นพี่เพราะว่าเป็นลูกศิษย์หลวงพ่อรุ่นแรกๆเลยที่ช่วยหลวงพ่อทำงานคนที่ช่วยหลวงพ่อทำงานมาตั้งแต่แรกเลยนะตั้งแต่หลวงพ่อบวชนะคนหนึ่งก็คือคุณธนานี่แหละคอยช่วยคุณธนานะมาช่วยงานตั้งแต่หลวงพ่ออยู่เมืองการตั้งแต่บวชวันแรกแล้วคอยช่วยเหลือสารพัดเวลาที่วัดเนี่ยมีคนมาบริจาคข้าวของมากมายคุณธนาก็จะเป็นคนรับเอาสิ่งของเนี่ยนะมาเป็นคนส่งนะส่งไปช่วยวัดที่ยากจนเนี่ยจากวัดหลวงพ่อนะพวกเราถวายข้าวของมามันเกินกว่าที่หลวงพ่อจะใช้หลวงพ่อไม่ได้เอาไปขายนะหลวงพ่อก็ส่งไปช่วยวัดที่ยากจนคุณธนานี่แหละทำหน้าที่เป็นคนส่งของให้ขยันขันแข็งนะขนของวันหนึ่งวันแต่ละเดือนเนี่ยไม่ใช่น้อยเลยเป็นรถบรรทุกเลยนะทำอย่างนั้นมาตลอดโดยที่ไม่ได้รับผลประโยชน์อะไรตอบแทนสักอย่างเดียวเลยนะนอกจากความสบายใจได้รู้สึกว่าเราตัวเองได้ทำประโยชน์ได้ช่วยเหลือคนที่เขาไม่มีโอกาสนะเวลาที่วัดนะขาดแคลนข้าวของบางอย่างก็บอกคุณธนาก็ซื้อไปจากกรุงเทพฝากซื้อนะไม่ได้ว่าให้คุณธนาซื้อให้ฟรีๆแต่ฝากให้ซื้อให้นะแกก็ช่วยเหลือเต็มที่นะงั้นทุกๆเรื่องเนี่ยแกช่วยเหลือมาตลอดสิ่งที่สำคัญที่แกช่วยหลวงพ่อมากเลยก็คือเรื่องงานเผยแพร่ตั้งแต่หลวงพ่อบวชทีแรกนะหลวงพ่อไม่มีคนอื่นนะก็มีคุณธนาอยู่นี่แหละคุณธนานะเขาช่วยมากตั้งแต่หลวงพ่อไปบวชเนี่ยครูบาอาจารย์ท่านสั่งหลวงพ่อมาตั้งแต่ก่อนจะบวชหลวงพ่อพุทธฐานิโยวัดป่าสารวัตรเนี่ยเป็นครูบาอาจารย์องค์หนึ่งของหลวงพ่อท่านเคยสั่งหลวงพ่อบอกว่าคุณน่ะไปทำงานเผยแพร่นะต่อไปคนในเมืองนะเป็นคนหลวงพ่อไม่ใช่คนบ้านนอกนะหลวงพ่อคนกรุงเทพเลยโตกรุงเทพอยู่ในกรุงเทพทำงานในกรุงเทพนะจนกระทั่งลาออกจากงานนะเนี่ยออกเป็นคนกรุงเทพท่านบอกว่าเป็นคนเมืองให้หลวงพ่อเนี่ยไปสอนกรรมฐานที่หลวงพ่อฝึกมาจากหลวงปู่ดูลก็คือการดูจิตดูใจของตัวเองท่านบอกว่าถ้าไม่ไปบอกเอาไว้นะคนที่เขาควรจะได้ประโยชน์เนี่ยเขาจะเสียประโยชน์เพราะงั้นให้ไปทำงานเผยแพร่หลวงพ่อครูบาอาจารย์สั่งก็ต้องทำนะพอมาบวชแล้วก็ต้องทำก่อนบวชก็ทำเท่าที่ทำได้ตอนมาบวชเนี่ยต้องสอนทุกวันนะเดี๋ยวคนนั้นมาเดี๋ยวคนนี้มาสอนแม่สอนต้องพูดซ้ำๆเยอะเลยวันหนึ่งก็เลยคิดกับคุณธนาว่าเรามาพิมพ์หนังสือพื้นฐานดีกว่านะใครอยากฟังธรรมะอยากเรียนธรรมะให้มาอ่านเอานะหลวงพ่อจะไม่ต้องพูดซ้ำไปซ้ำมาก็เลยเขียนหนังสือขึ้นมาเล่มแรกนะเรื่องอะไรวิถีแห่งความรู้แจ้งมีไม่กี่หน้าแล้วก็คุณธนาเนี่ยเอาไปซีล็อกนะขั้นแรกยังไม่ได้เข้าโรงพิมพ์หรอกเอาไปซีล็อกเอาไปแจกนะเนี่ยทำงานมาด้วยกันตั้งแต่จุดเริ่มต้นนะมีเงินไม่มากนะมีเงินไม่มากเท่าไหร่เงินตอนนั้นก็เอาไปลงทุนสร้างที่พักสงฆ์ที่เมืองการเนี่ยได้เงินบริจาคมานะก็เอาไปพิมพ์หนังสือนะนี้พอซีล็อกแจกเรื่อยๆนะคุณธนาเขาบอกว่าทำซีล็อกแจกเนี่ยแพงนะพิมพ์หนังสือแจกดีกว่านะเพราะฉะนั้นคุณธนาก็เลยเป็นคนริเริ่ม
นะพิมพ์หนังสือธรรมะหลวงพ่อคนแรกเลยก็พิมพ์แจกมาเรื่อยๆต่อมาเนี่ยมีพระองค์หนึ่งนั่งอยู่นี่ตอนนั้นยังไม่ได้บวชเวลาหลวงพ่อเทศน์ขออัดเทปนะแล้วก็บอกว่าจะไม่เผยแพร่จะเอาไว้ฟังเองแล้วก็ไปทำเทปขึ้นมานะไปเขียนข้างหน้าบอกว่าห้ามเผยแพร่โอ้ยยิ่งน่าสนใจใหญ่เลยห้ามเผยแพร่คนไทยเราชอบนินทาอยู่แล้วอะไรที่มันลึกลับนะรู้สึกดีอะไรเปิดเผยไม่ค่อยสนใจนะก็ต้องทำซีดีทำเทปแจกนะอยู่ช่วงหนึ่งแต่ส่วนใหญ่เขาจะเอาเทปมาอัดเอาเองทีนี้พอมียุคซีดีคุณธนาก็เริ่มทำซีดีตั้งแต่แผ่นที่1ก็ทำซีดีสืบทอดมาเรื่อยๆนะจนถึงขนาดนี้เป็นแผ่นที่100แผ่นที่100เนี่ยทางมูลนิธิสื่อธรรมที่รับช่วงงานมาจากคุณธนานะบอกต่อไปจะไม่ทำแล้วเป็นแผ่นสุดท้ายแล้วมันเป็นแผ่นสุดท้ายพร้อมๆกับชีวิตคุณธนาเนี่ยแผ่นที่100ก็คือช่วงที่คุณธนาเขาตายพอดีนะเริ่มตั้งแต่แผ่นที่1นะเขาทำมานี่พอทำหนังสือทำซีดีแจกนะคนก็เอาไปอ่านอะไรต่ออะไรนะก็มาบริจาคคุณธนาก็รวมเงินไว้แล้วก็เอาไปพิมพ์หนังสือนะก็พิมพ์ได้มากขึ้นนะต่อมามันก็มีเงินเก็บมากขึ้นแล้วนะคุณธนาก็เลยตั้งมูลนิธิขึ้นมานะถ้าเก็บเอาไว้ในชื่อตัวเองนะมันเป็นมลทินนะก็เลยไปตั้งมูลนิธิสื่อธรรมหลวงพ่อปราโมทโชขึ้นมานะคุณธนาก็เป็นประธานมูลนิธิคนแรกนะนี้พอทำงานมาช่วงหนึ่งนะงานมันก็ขยายออกไปเรื่อยๆแกทำโดยที่แกไม่ได้รับผลประโยชน์อะไรนะแกเต็มใจทำของแกเต็มที่เพราะงานมันขยายมากขึ้นแล้วก็พอดีแกไม่สบายก็เลยลาออกนะจากประธานมูลนิธิให้คนรุ่นใหม่ขึ้นมาทำงานแทนเนี่ยส่งไม้จากคนรุ่นหนึ่งไปสู่คนรุ่นหนึ่งนะมันเป็นการส่งไม้ที่ดีเห็นไหมส่งทอดไม่มีสะดุดเลยคุณธนาตายไปตอนนี้นะงานไม่ได้สะดุดเลยเพราะว่าเขาวางแผนไว้ดีเขารอบคอบในการที่จะส่งต่อการทำงานการช่วยกันรักษาสืบทอดพระพุทธศาสนานะเนี่ยคุณธนานะช่วยหลวงพ่อทำงานมากมายนะแล้วไม่เฉพาะช่วยหลวงพ่อนะคนที่รู้จักอะไรต่ออะไรนะเวลาจะติดต่อกับหลวงพ่อช่วงแรกๆติดต่อผ่านคุณธนาแกก็คอยช่วยคอยแนะนำเรื่องนั้นเรื่องนี้นะก็คนก็เลยเรียกพี่นะนับถือแกเพราะว่าแกช่วยงานช่วยไปหมดนะใครต่อใครรู้จักไม่รู้จักแกช่วยทั้งนั้นนะเนี่ยความดีของแกจนกระทั่งพอแกไม่สบายแกก็เริ่มถอนตัวของงานให้คนรุ่นใหม่ก่อนที่แกจะตายสักครึ่งเดือนหลวงพ่อก็นึกถึงแกนะอาจารย์อาก็บอกต้องรีบไปเยี่ยมแล้วปกติหลวงพ่อไปเยี่ยมใครคนนั้นตายหมดทุกทีเลยนะวันนี้เราไปเยี่ยมป๋าสักทีไปเยี่ยมหลวงพ่อชอบเรียกแกว่าป๋าธนานะแกทำตัวเหมือนป๋าแต่ไม่ใช่เป็นป๋าแบบเอาเงินไปแจกผู้หญิงนะแกชอบช่วยเหลือคนบางส่วนก็เรียกแกป๋าธนานะนิสัยแบบป๋าคอยอบอ้อมอารีอะไรอย่างเงี้ยเขาไปเยี่ยมแกนะเมื่อกลางเดือนแกกินข้าวไม่ได้แล้วนะร่างกายไม่ไหวแล้วนะแต่หน้าตาเนี่ยผ่องใสดูสดชื่นดูเบิกบานบอกหลวงพ่อบอกว่าตอนนี้ไม่มีห่วงอะไรแล้วทุกอย่างเคลียร์หมดแล้วธุรกิจก็ยกให้ลูกไปทำแล้วไม่ได้ทำเองแล้วนะทุกสิ่งทุกอย่างนะไม่มีปมจิตติดค้างใดๆทั้งสิ้นนะแกบอกหลวงพ่ออย่างนี้นะหลวงพ่อดูก็จริงนะแกเป็นคนฉลาดในการดำรงชีวิตขณะที่ยังแข็งแรงก็ดำรงชีวิตแบบคนที่รู้จักทำประโยชน์ให้ส่วนรวมไม่เห็นแก่ตัวนะตอนที่เจ็บหนักก็รู้ฉลาด
ที่จะคุ้มครองดูแลจิตใจตัวเองนะนี่พอหลวงพ่อไปเยี่ยมสักอาทิตย์หนึ่งนะแกก็เขียนเมลเนี่ยคนโบราณยังใช้อีเมลอยู่นะแม่เดี๋ยวนี้เขาไม่ใช้แล้วมั้งนะแต่ก็เขียนเมลมาถึงหลวงพ่อนะเดี๋ยวจะอ่านให้ฟังนะแล้วจะรู้ว่าแกไม่ธรรมดานี่ให้เขาไปพิมพ์ให้ต้องตัวใหญ่ๆนะตัวเล็กๆมองไม่เห็นเนี่ยจดหมายของแกลงวันที่24ธันวานะอีกอาทิตย์หนึ่ง31ธันวานะแกตายแล้วแกบอกว่ากราบนมัสการลาหลวงพี่ตลอดเวลาที่ทำงานเกี่ยวกับการเผยแผ่พระพุทธศาสนาผมมีความสุขมากมีหลายเรื่องที่ไม่เคยรู้จักไม่เคยสัมผัสมาก่อนก็ได้พบจากการที่ได้เผยแผ่พระพุทธศาสนาสิ่งเหล่านี้ไม่เคยได้เรียนรู้มาก่อนเลยนะเช่นคำกล่าวเกี่ยวกับพระเกี่ยวกับวัดนะอยู่ดีๆมันก็ผุดขึ้นมาในใจเองนะไม่ได้เรียนนะมันความเข้าใจหรือความรู้ตัวนี้มันผุดขึ้นมาในใจได้นะบางสิ่งบางอย่างที่ไม่เคยคิดว่าจะมีก็ได้เห็นแต่เห็นแล้วก็ปล่อยวางไปนี่เก่งนะพวกเราหลายคนนะพอรู้พอเห็นอะไรที่เหนือธรรมดาชอบไม่ปล่อยนะรู้อะไรก็ยิ่งตะครุบเอาไว้ตะครุบเอาไว้นะสุดท้ายก็โรคจิตกินนี่เขาฉลาดนะเขารู้เขาเห็นอะไรเขารู้แล้วเขาวางนะแล้วก็ปล่อยนะแล้วก็ได้วางปล่อยไปก็ผมไม่ทราบว่าจะอยู่ได้อีกกี่วันนะจึงได้เขียนจดหมายมาขอขมาหากมีสิ่งหนึ่งสิ่งใดเกิดกระทำผิดโดยไม่มีเจตนาหรือมีเจตนาก็ของดโทษกับตัวกระผมด้วยเห็นไหมจะตายอย่างรู้จักล่ำลานะรู้จักขอขมานะแล้วก็แกเท้าความหลังอันนี้เป็นสไตล์ของคนแก่บอกยังจำได้เมื่อครั้งแรกที่ได้พบหลวงพี่ที่ศาลาลุงชินจำได้ว่าเป็นวันปีใหม่ก็ได้นำการ์ดมอบให้กับหลวงพี่ที่รถนะและบอกว่าผมเป็นคนโง่เป็นศิษย์โง่แต่หลวงพี่เป็นคนเปิดความสว่างความสดใสให้ผมได้รู้จักซึ่งแค่นี้สุขมากเหลือหลายแล้วนะแล้วก็สั่งด้วยนะบอกว่าหากมีเรื่องฉุกเฉินกระผมให้เบอร์โทรศัพท์หลวงตาอาเขาเรียกหลวงตาแล้วนะจำไว้นะพวกเราช่วยกันจำไว้นะหลวงพ่อยังเป็นหลวงพ่อนี่หลวงตาอาอ่านซ้ำอีกทีเพราะสะใจนะหากมีเรื่องฉุกเฉินกับผมให้เบอร์โทรศัพท์หลวงตาอานะให้กับแฟนแล้วหลวงตาอาเนี่ยเป็นประธานกรรมการวัดสวนสันติธรรมนะปานาเนี่ยเขาเป็นกรรมการถ้าไปก็จะให้ลูกโทรมาบอกนะว่าต้องเปลี่ยนกรรมการคนนี้ไม่ทำงานแล้วนะขอไม่ทำงานสรุปบอกว่ากราบขอขมาในทุกสิ่งที่จำได้หรือจำไม่ได้กราบขอขมาครับเห็นไหมความเก่งของแกคนทั่วไปนะจะตายจะคร่ำครวญนะโอ้ยทำไมเราจะตายเร็วอายุเพิ่งจะ69ยังไม่ใช่96นะก็จะตายแล้วก็จะโอดครวญคร่ำครวญใจฝ่อนี่ไม่มีเลยนะเคลียร์ทุกอย่างไว้หมดสิ้นเลยนะแถมยังสั่งลูกไว้ด้วยตายแล้วยังเอาเงินส่วนหนึ่งนะมาทำบุญนะทำบุญกับมูลนิธิทำบุญกับวัดกับหลวงพ่อกับคุณแม่ชีอะไรเนี้ยนะแบ่งเงินมาทำบุญส่วนหนึ่งนะเนี่ยแกยังทำบุญจนกระทั่งวาระสุดท้ายของแกนะสิ่งที่ทำมาตลอดชีวิตเนี่ยมันก็บอกได้นะว่าแกจะไปไหนนะอันนี้หลวงพ่อก็ตอบแกไปจะฟังไหมไม่เกี่ยวกับคุณธนาฟังเหรอตามประชามติหลวงพ่อตอบป๋าบอกว่าป๋าสร้างความดีร่วมกับหลวงพี่มายาวนานมากกว่า20 ปีที่งานเผยแผ่ก้าวหน้ามาถึงจุดนี้ได้นะ
และมีคนได้รับประโยชน์และความสุขเป็นแสนคนนะจนถึงระดับรากหญ้าก็เพราะมีป๋าเป็นผู้จุดประทีปส่องแสงสว่างขึ้นก่อนคนอื่นๆจึงเข้ามารับช่วงในภายหลังนะความตายเป็นเรื่องธรรมดาเห็นไหมหลวงพ่อก็แน่เหมือนกันนะไม่ปลอบสักคำเลยนะไม่บอกโอ้ยังไม่ตายหรอกนะขอให้อายุมั่นขวัญยืนอยู่จนหลานมีเหลนอะไรอย่างเงี้ยนะไม่บอกอย่างนั้นหรอกนะหลวงพ่อบอกความตายเป็นเรื่องธรรมดาแต่เมื่อถึงวาระของป๋าเนี่ยหลวงพี่เชื่อมั่นด้วยกำลังบุญของป๋าของหลวงพี่ของหลวงตาอาแล้วก็ของคุณแม่ชีนะย่อมเพียงพอที่จะนำป๋าไปสู่ภพภูมิที่สูงขึ้นและใกล้ฝั่งแห่งพระนิพพานมากขึ้นนะเรื่องที่ป๋าขอขมานั้นหลวงพี่นะอาจารย์อาคุณแม่ชีรับการขมานั้นและหากหลวงพี่อาจารย์อาและคุณแม่ชีเคยพลาดพลั้งล่วงเกินป๋าอย่างใดก็ขอขมากรรมต่อป๋าไว้ณที่นี้ด้วยนะคล้ายๆเราปิดบัญชีแล้วนะนี่ปิดบัญชีกันนะเพราะไม่มีอะไรที่จะต้องติดค้างต่อกันนี่มันก็เหลือปัญหาที่คนสนใจตายแล้วป๋าไปไหนอยากรู้ไหม พระพุทธเจ้าบอกไม่ต้องให้หลวงพ่อบอกหรอกนะพระพุทธเจ้าท่านสอนบอกว่าจิตเตสังกริตเถทุกขติปาติกังขาจิตที่มันมีกิเลสย้อมอยู่มีทุกขติเป็นอันหวังได้คือไปแง่ๆน่ะหวังได้นะจิตเตอสังกริตเถสุขติปาติกังขานะจิตที่ไม่ถูกกิเลสย้อมสุขติเป็นอันหวังได้สุขติภูมิก็มีภูมิของมนุษย์นะของเทวดาของพรหมนะแล้วถ้าสูงกว่านั้นเป็นโลกุตระภูมินะป๋าน่ะแกประกาศมาตลอดว่าแกยังไม่ได้มรรคผลนะแกทำความดีนะแกอยากทำความดีเพราะอยากทำนะอยากช่วยคนอื่นไม่ใช่เพื่อเอาอะไรนี่เป็นบุญที่ใหญ่มากนะเป็นบุญที่ใหญ่มากบุญที่ทำด้วยใจที่สะอาดขนาดนี้นะเพราะฉะนั้นเราไม่ต้องเป็นห่วงป๋าหรอกนะไม่ต้องกังวลว่าเขาจะไปไหนนะพระพุทธเจ้าตอบโจทย์นี้ไว้แล้วนะเขาได้ทำความดีงามนะโดยความไม่เห็นแก่ตัวนะบุญนี่ใหญ่นะใหญ่มากๆเลยอย่างคนทำบุญแต่ว่าอยากเด่นอยากดังอยากได้หน้าได้ตาได้บุญนิดเดียวนะเขาป่าเขาทำบุญนะเขาไม่ได้รวยทำบุญได้ทีหนึ่งหลายล้านอย่างคนอื่นนะเขาทำของเขาไปทีละเล็กทีละน้อยนะแต่เขาทำด้วยใจที่สะอาดนะบุญของเขาใหญ่นะเทศมาได้ครึ่งชั่วโมงพอหรือยังอีกเหรอฟังก็ฟังฟรียังจะเรียกร้องอีก พวกเรามางานศพเราก็จะเห็นตัวอย่างนะเวลาเราไปงานศพเราก็จะเห็นตอนจะเผาเนี่ยลูกหลานก็จะมาอ่านคุณงามความดีของคนตายจริงบ้างไม่จริงบ้างนะเพราะธรรมเนียมเราไม่ด่าคนตายเราด่าคนเป็นเพราะคนเป็นยังเป็นคู่ต่อสู้ของเราอยู่เดี๋ยวมันดีกว่าเราอย่างเงี้ยเราก็จะเจอคนเป็นแล้วก็คอยเลื่อยแข้งเลื่อยขากันแต่พอคนไหนตายนะเราก็ชมแล้วชมอีกบางคนไม่ได้มีอะไรให้ชมนะก็อุตส่าห์ชมได้นะชมได้ส่วนคนธนานะเขามีความดีที่ควรชมโดยตัวของเขาเองไม่ต้องมีใครมาชมเขาหรอกนะเพราะฉะนั้นเราเห็นตัวอย่างอะไรตัวอย่างที่หนึ่งเกิดแล้วตายแน่นอนหนีไม่พ้นหรอกตัวอย่างที่สองก่อนจะตายเขาได้สร้างคุณงามความดีเอาไว้มากมายนะผลที่ได้มันก็ต้องเป็นสิ่งที่ดีนะจิตที่ไม่ประกอบด้วยกิเลสนะสุขติก็เป็นอันหวังได้นะพุทธเจ้าท่านบอกนะอย่างการทำทานการช่วยเหลือคนอื่นอะไรเนี้ยเขาทำโดยที่ไม่หวังผลตอบแทนสูงนะเป็นบุญที่สูงอย่างถ้าเราจะทำบุญสักอย่างนะเราก็ยกมือจบเหนือหัว
เจ้าประคุณที่บริจาคทรัพย์ครั้งนี้ขอให้เกิดมาเมื่อไหร่ก็รวยเมื่อนั้นนะชาตินี้ก็ขอให้รวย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 นะเนี่ยมันเจือด้วยกิเลสนะทำบุญแบบนี้ได้บุญเล็กน้อยเท่านั้นอ่ะไม่ได้บุญเยอะหรอกเพราะว่าทำบุญไปด้วยทำบาปไปด้วยนะเพราะฉะนั้นเราจะทำบุญนะทำให้มันบริสุทธิ์จริงๆทำไปแล้วต้องลดละความเห็นแก่ตัวให้ได้นะคุณธนาเขาทำตัวอย่างให้ดูแล้วเพื่อทำความดีนะต้องทำเพื่อลดละความเห็นแก่ตัวนะจับหลักตัวนี้ไว้ง่ายๆเลยนะอย่างเราจะปล่อยวัวปล่อยควายนะสงเคราะห์สัตว์อะไรเนี้ยถ้าเราปล่อยวัวปล่อยควายแล้วเราก็หวังว่าเราจะได้แข็งแรงเหมือนควายอะไรอย่างนี้นะไม่ฉลาดเลยนะไม่ฉลาดไม่เห็นจะต้องแข็งแรงเหมือนวัวเหมือนควายนะแต่ถ้าเราทำเพราะว่าเขาจะได้มีชีวิตสืบต่อไปนะสัตว์โลกน่าสงสารอย่างเงี้ยทำอย่างเนี้ยมันสูงกว่ากันนะถ้าทำเพราะว่าหวังผลเพราะฉะนั้นต่อไปนี้หัดทำบุญให้เป็นนะทำบุญให้เป็นไม่ต้องจ่ายเงินก็ได้นะไม่ต้องจ่ายเงินก็ได้อย่างเราเห็นใครเขาดีอย่างเงี้ยนะเราก็ดีใจกับเขาด้วยนะคนนี้เขาทำความดีเราดีใจกับเขายังมีคนหนึ่งนะที่เคยเป็นนักแสดงมั้งแล้วเขาไปทำงานเที่ยวเก็บศพเก็บอะไรนะหลวงพ่อเห็นข่าวเขานะหลวงพ่อปลื้มใจนะเวลาปลื้มใจเนี่ยเขาเรียกอนุโมทนาอนุโมทนาไม่ใช่อยู่ที่ปากนะแต่อยู่ที่ใจถ้าเราเห็นคนทำความดีแล้วเราก็อนุโมทนานะแต่ใจลึกๆหมั่นไส้อย่างเงี้ยไม่ได้บุญหรอกนะเพราะฉะนั้นจะได้บุญหรือไม่ได้บุญนะอยู่ที่ใจของเราเองแค่การอนุโมทนาบุญก็ได้บุญเยอะแล้วนะมีเพื่อนของนางวิสาขานางวิสาขาเนี่ยเป็นซุปเปอร์เป็นอะไรอุปถากตัวคนสำคัญของพุทธเจ้านะแกสร้างวิหารขนาดใหญ่เขาเรียกโลหะปราสาทใช่ไหมท่านอาจารย์สร้างโลหะปราสาทคือหลังคาเป็นโลหะนะมีห้องมากมายที่จะให้พระอยู่เพื่อนแกนะจะมาทำบุญด้วยนะแต่ว่าไม่มีเงินเท่าไหร่หรอกมีผ้ามาผืนหนึ่งนะจะมาขอทำบุญร่วมด้วยนางวิสาขาเห็นก็อึ้งๆนะก็นึกไม่ออกว่าผ้าผืนนี้ควรจะวางที่ไหนนะผ้าที่ดีที่สุดของผู้หญิงคนนี้เขามีอยู่แค่นี้นางวิสาขาบอกให้ขึ้นไปดูเอาเองเลยในปราสาทเนี้ยนะที่ตรงไหนควรจะวางได้ให้วางเลยแกขึ้นไปนะก็พบว่าทุกคนทุกแห่งที่ควรจะมีผ้าเช็ดเท้าผ้าอะไรเนี่ยมีหมดแล้วนะนางวิสาขาทำไว้ดีแล้วเดินดูจนทั่วปราสาทนะไม่มีที่เหมาะสมที่จะวางผ้าของแกสุดท้ายลงมาที่เชิงกระไดนะเชิงบันไดทางขึ้นปราสาทเนี่ยเอาผ้าเนี่ยปูอยู่ที่พื้นนะกะว่าพระสงฆ์ล้างเท้าแล้วก็ได้เหยียบผ้าผืนนี้เช็ดเท้านะก่อนจะขึ้นปราสาทไหมเนี่ยไม่ได้มีเงินมากนะไม่ได้ร่ำรวยมากนะแล้วก็ไม่ได้เสียอกเสียใจด้วยว่าโอ้ยเราจะมาทำบุญแล้วก็ไม่สำเร็จนางวิสาขาเอาคนเดียวไปหมดแล้วเราไม่มีโอกาสเขาไม่ได้รู้สึกอย่างนั้นเขารู้สึกปลื้มใจว่านางวิสาขาช่างคิดช่างทำบุญละเอียดละออนะเขาไม่รู้จะทำตรงไหนเขาวางเป็นผ้าเช็ดเท้าเลยเนี่ยผ้าที่ดีของเขานะที่เขามีนะปรากฏว่าเขาตายนะผู้หญิงคนนี้ตายนะพระมหาโมคคัลลานะไปเจอนะเป็นนางฟ้าอยู่นะเป็นนางฟ้ามีชีวิตที่สบายมีทรัพย์สินเงินทองอะไรมากมายจากการบริจาคผ้าเช็ดเท้าผืนหนึ่งเนี่ยนะเพราะฉะนั้นเวลาที่เราทำบุญนะมันอยู่ที่ใจของเราเป็นบุญหรือเป็นบาปทำบุญนะให้ใจเป็นบุญไว้ถึงไม่มีเงินหรือมีเงินน้อยนะมันก็เป็นบุญใหญ่มีเงินมากทำแล้วอาจจะได้บาปก็ได้นะไม่ได้บุญจริงนะเพราะฉะนั้นบุญนะสำเร็จอยู่ที่จิตของเรานั่นแหละถ้าเราทำด้วยจิตที่บริสุทธิ์มันก็เป็นบุญที่ใหญ่ถ้าทำด้วยจิตที่เจือความโลภความโกรธความหลงก็เป็นบุญเล็กน้อยนะต่อไปนี้ก็หัดทำบุญให้ถูกต้องนะหรือบางทีเราเห็นคนอื่นเขาทำแล้วอนุโมทนาเราไม่ได้ทำอะไรเลยนะอย่างหลวงพ่อแก่แล้วนะจะให้หลวงพ่อไปช่วยงานปอเต็กตึงยกศพยกอะไรไม่ไหว
ตัวเองก็เดินกระย่องกระแย่งแล้วนะเนี่ยแต่เราเห็นเขาทำแล้วเราอนุโมทนาเราปลื้มว่าโอ้คนทำความดีมีอย่างวันเกิดหลวงพ่อนะหลวงพ่อไม่ได้บอกให้ลูกศิษย์เอาอะไรมาให้หลวงพ่อนะปีนี้ลืมไปปีก่อนๆจะบอกเลยให้ไปทำความดีอะไรก็ได้นะบางคนไปบริจาคโลหิตนะไปบำรุงสภากาชาติไปช่วยมูลนิธินั้นมูลนิธินี้นะไปเลี้ยงอาหารเด็กกำพร้าไปเลี้ยงอาหารคนแก่นะอะไรเนี้ยบอกแต่ละคนถนัดจะทำอะไรทำเลยนะแล้วก็มาบอกหลวงพ่อจะอนุโมทนานะว่าดีใจว่าพวกเรานะได้ไปสร้างคุณงามความดีนะบอกทำอย่างนี้นะหลวงพ่อปลื้มนะไม่จำเป็นว่าต้องเอาอะไรมาให้หลวงพ่อเลยนะเอาของมาให้หลวงพ่อต้องไปแจกต่ออยู่ดีแล้วนะเพราะงั้นความดีนะมีโอกาสทำรีบทำเสียถ้านอนในโรงโอกาสทำความดีก็น้อยลงแล้วนะเหลือแต่จิตถ้าไม่มีร่างกายเหลือแต่จิตจะทำความดีได้ไหมทำได้เยอะเลยนะภาวนาก็ได้นะมีศีลก็ได้ภาวนาก็ได้เจริญปัญญาทำวิปัสสนากรรมฐานก็ได้นี่เป็นบุญที่ใหญ่ที่สุดเลยนะบุญใดประกอบด้วยสติประกอบด้วยปัญญาเป็นบุญใหญ่บุญใดไม่ประกอบด้วยสติปัญญาเป็นบุญเล็กน้อยนะเพราะฉะนั้นตายไปแล้วถ้าเคยฝึกอบรมจิตใจมาดีนะก็สามารถต่อยอดนะสมมติว่าไปเกิดเป็นเทวดาแล้วไม่ประมาทนะก็สามารถภาวนาต่อยอดขึ้นไปเรื่อยๆจนถึงพระนิพพานได้นะในพวกเราจะต่อยอดเป็นนะเราต้องมียอดซะก่อนนะงั้นหัดเรียนกรรมฐานให้ได้ซะก่อนนะการเรียนกรรมฐานนะอันแรกเลยถือศีล 5ไว้ศีล 5ก็พอแล้วนะทุกวันทำกรรมฐานอย่างใดอย่างหนึ่งแล้วคอยสังเกตจิตใจตัวเองไว้นะเช่นเราหายใจเข้าพุทออกโทอย่างเงี้ยใจเราฟุ้งซ่านรู้ว่าฟุ้งซ่านไม่ต้องไปบังคับให้สงบนะใจเราสงบรู้ว่าสงบนะไม่ต้องไปหลงดีใจนะเนี่ยหัดรู้หัดดูจิตใจตัวเองไปสมาธิมันจะเกิดอย่างง่ายดายเลยนะแล้วถัดจากนั้นพอสมาธิเกิดแล้วเนี่ยจิตใจเราจะอยู่กับเนื้อกับตัวถ้าพูดถึงว่าให้มีสมาธินะพวกเรานึกภาพไม่ออกหลวงพ่อเลยเปลี่ยนคำใหม่แต่ความหมายเดียวกันฝึกให้จิตใจอยู่กับเนื้อกับตัวอันนี้รู้เรื่องไหมนะนั่นแหละคือคำว่าสมาธิแหละสมาธิคือความตั้งมั่นถ้าตามศัพท์มันความตั้งมั่นก็คือจิตไม่หลงเตลิดเปิดเปิงไปที่อื่นจิตใจอยู่กับเนื้อกับตัวคนในโลกมีแต่คนหลงนะเราก็พยายามมาฝึกตัวเองให้จิตใจอยู่กับเนื้อกับตัววิธีฝึกก็คือทำกรรมฐานอะไรก็ได้สักอย่างหนึ่งแล้วคอยรู้ทันจิตตัวเองไว้จิตหลงไปคิดรู้ทันจิตถลำไปเพ่งลมหายใจเพ่งมือเพ่งเท้าเพ่งท้องอะไรรู้ทันพฤติกรรมของจิตไปเรื่อยๆนะแล้วจิตมันจะอยู่กับเนื้อกับตัวเองนะแล้วถัดจากนั้นเราก็จะเรียนรู้ความจริงของร่างกายของจิตใจอันนั้นเรียกว่าการทำวิปัสสนากรรมฐานนะเป็นสุดยอดของบุญเลยนะบุญตัวเนี้ยบุญตัวอื่นๆอย่างมากก็ทำให้เราได้เป็นเทวดาสูงสุดก็ได้เป็นพระพรหมวิปัสสนากรรมฐานเนี่ยเราจะได้ตั้งแต่เป็นมนุษย์เป็นเทวดาเป็นพรหมนะหรือนิพพานนะได้มรรคผลนิพพานมันสูงขึ้นไปอีกนี่จะทำยังไงนะแนะนำให้ไปดู YouTube ที่หลวงพ่อเทศไว้มีเยอะแยะนะของหลวงตาเทศไว้ก็มีนะลองไปฟังของคุณแม่ชีอรนุชนี่เทศไว้ก็มีลองไปฟังดูนะหลวงพ่อเทศให้ฟังทั้งหมดวันเดียวนี้ไม่จบหรอกเพราะมัวแต่เทศเรื่องขุนธนาซะเยอะแล้วนะเพราะงั้นให้กันบ้านทุกคนถ้ารักตัวกลัวตายรีบไปดู YouTube นะที่หลวงพ่อเทศที่พระอาจารย์อาที่คุณแม่ยังมีอีกนะมีหลายท่านใช้ได้ทางนั้นแหละนะไปฟังแล้วก็หัดภาวนาไปแล้วเราจะมีชีวิตที่สูงขึ้นนะวันนี้สมควรแก่เวลาเทศสัก40 นาทีตามคำเรียกร้องนะไม่ต้องอวยพรนะคำอวยพรเป็นเรื่องหลอกเด็กให้กำลังใจเฉยๆ
ขอให้ทุกคนเป็นคนดีก็แล้วกัน